พัดลม DC 12 โวลต์ 4.8 วัตต์ ขนาด 3 ตัวนะครับ3 ตัว เราก็จะมาซีรีส์กันทุกตัว ต่อเพื่อใช้งานเป่าให้ความเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับสายที่เราใช้เราจะใช้แค่ดำแดงเท่านั้นนะครับเส้นเหลืองจะไม่ใช้ครับผมก็จะตัดออกไปหรือว่าเก็บให้เรียบร้อยนะครับเราก็เอาเฉพาะสายที่เราใช้นะครับสายที่เราใช้หลักๆว่ากี่เส้นส่วนสีเหลืองที่เราไม่ใช้เดี๋ยวเราก็ตัดออกไปส่วนตัวที่เราใช้เราก็รัดไว้ก่อนเคเบิลไทยมาร์กไว้ก่อนนะครับส่วนตัวที่เราไม่ใช้ก็ตัดออกพอสวยงามเราก็ตัดเก็บสายก็ตัดออกทีนี้เราก็ข้อหดโทษขนาด0.4 4.0 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัดเก็บสายเรียบร้อยตัดขนาดพอประมาณนะครับถ้ายาวไปจะไม่สวยเราก็เริ่มตั้งแต่จุดแรกไล่เก็บตั้งแต่จุดแรกเก็บทีละชุดถ้าใครมีเครื่องเป่าให้ลมร้อนกับท่อหดก็ใช้ได้นะครับหรือผมงบน้อยเลยเอาแค่พอสวยงามครับพอเก็บครบ3 ชุดแล้วเราก็รวบเป็นชุดเดียวหรือว่าจะรวบทีละชุดนะครับผมรวบทีละชุดก็ได้ครับเพื่อความสวยงามอีกรอบ
เก็บจุดแรกก่อนนะครับรวบตึงให้เรียบร้อยนะครับสายได้ไม่ลงรังได้สวยงามครับส่วนอันสุดท้ายจะยาวนิดนึงนะเพื่อความสวยงามรวบทั้ง3 จุดไว้ด้วยกันก็เจาะรูเก็บสายเรียบร้อยแล้วที่พัดลมเก็บความสวยงามนะครับแล้วก็เอาสายที่ทำการมันสอดไปรูมันเล็กเกินไปนะครับเพราะผมไม่สามารถเข้าได้ต้องขยายนิดนึง
เก็บสายเรียบร้อยนะเราก็จะมารวมสายกันแยกลบทีนี้เราก็จะมาดูสวิตช์ใส่ได้ไหมมันมีสวิตช์หลายแบบครับก็ใส่ไม่ได้ก็ต้องทำสวิตช์แยกข้างนอกนะครับนี่เราก็มาถึงใส่สายให้เรียบร้อยสายที่เรามีเป็นปลั๊กไว้ต่อกับอะแดปเตอร์ก็เลือกให้เรียบร้อยนะให้มันเหลือน้อยสายลงเราไม่เคยแล้วก็เหลือเยอะไปเราก็ตัดทิ้งใส่อันนี้ให้เรียบร้อยก็ทำการปอกพันรวมกันเลยนะครับทั้งสามเส้นทั้งลบทั้งบวกพันรวมกันเลยแล้วเราก็มาใส่หัวอะแดปเตอร์ที่เราเตรียมไว้เราจะตัดยาวอันหนึ่งแล้วก็ใส่ลงไปก่อนเอาไว้คุมให้เรียบร้อยเราก็ตัดสั้นอันหนึ่งแล้วคุมสายไฟที่เราเชื่อมต่อมันน้อยเลยนะครับนี่เราก็ต้องพัดเทปดำด้วยนะครับไว้สำหรับเผื่อเวลาเราพันสายก่อนแล้วเราก็หดท่อหดทับให้เรียบร้อย
มันก็จะยาวยาวมันใหญ่มันดูน่าเกลียดแล้วก็ตัดแต่งนิดหน่อยครับจัดสายดีๆครับจังประเทศดำที่เราเตรียมไว้ก็พันให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันการมันช็อตกันพันทั้งสองด้านเลยนะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็รูดท่อหกที่เราได้เตรียมไว้ไปคุมเอาไว้เรียบร้อยก็ใช้ท่อหกต่อไฟแก๊สเป่าทีแล้วก็กดชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าเสร็จแล้วครับพัดลม12 โวลต์เรามาลองไฟกันเลยลมแรงนะครับให้ลมเย็นเลยทีเดียวก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับยังไงก็กด Subscribe แล้วติดตามผมด้วยนะครับถ้าชอบและถูกใจขอบคุณมากครับ